สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A Gadget กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับคลิปที่มีชื่อว่าซื้อ Retro Handheld รุ่นไหนดีแล้วรุ่นไหนที่เหมาะกับคุณจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับก็มาถึงช่วงเทศกาลปีใหม่กับคริสต์มาสกันแล้วนะครับผมหลายๆคนนะครับคงมีแพลนว่าจะซื้อของขวัญนะครับให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับเกม Retro Handheld นะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถหาซื้อไปเป็นของขวัญจับฉลากนะครับหรือว่าเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักก็ได้ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้นะครับผมที่เอามาระลึกความหลังกันว่าเราเคยเล่นเกมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวพวกนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาแบ่งนะครับชนิดของเครื่องเล่นเกม handheld นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยข้างหน้าผมนะครับมีเครื่องเกม handheld หลากหลายชนิดนะครับแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกชนิดนะแต่ผมอาจจะมายกตัวอย่างให้ฟังว่าเกม handheld มันมีแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะครับก็เริ่มกันที่งบประมาณหลักร้อยนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับนั่นก็คือ GB 300นะครับที่เคยได้รีวิวไปนะครับตัวนี้นะครับจะเล่นเกมนะครับเป็น Retro Handheld ได้นะครับเฉพาะเกม Famicom นะครับ Super Famicom นะครับแล้วก็เกมบอยนะครับแล้วก็เกมบอย Advance นะครับไปสุดที่เกมบอย Advance นะตัวนี้ได้ข่าวว่าตัวนี้จะมีตัว Custom Firmware มาอีกนะครับผมในส่วนของวัสดุนะครับที่เขาใช้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะครับจะมียางแค่ปุ่ม Select กับตัว Start นะครับเครื่องเกมไม่ได้แรงมากนะครับเกมบอย Advance เนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของการกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่คุณจะได้ไปนั่นก็คือการเพิ่มเกมเข้ามาในตัว SD card ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เลือกมาให้แล้วนะครับแล้วพอร์ตที่ได้ก็จะเป็นตัว USB Type C นะมีตัวปุ่ม L ปุ่ม R ด้านหลังด้วยนะครับหรือว่าถ้าแบตเสื่อมก็สามารถเปลี่ยนแบตได้นะครับหน้าจอเขาก็จะไม่ใช่เป็นหน้าจอพวก IPS อะไรอย่างนี้นะครับเป็นหน้าจอ LCD ธรรมดาซึ่งจอมันก็เหมาะสมกับราคาแล้วนะครับก็ผมก็แนะนำนะครับถ้าใครยังแบบว่าหาของขวัญนะครับราคาประมาณไม่เกิน400 บาทนะครับตัว GB 300นะครับจอประมาณ3นิ้วเนี่ยโอเคตอบโจทย์นะครับผมวัสดุการประกอบก็ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นเครื่องเกม handheld ที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะครับงบประมาณหลักร้อยเนาะนะครับโอเคนะครับมาส่วนในที่งบประมาณราคาหลักพันกลางๆถึงพันปลายๆนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับตัวแรกนะครับนั่นก็คือนะครับMIUI นะครับหรือ MIYO A30 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเกม Retro Handheld ที่มีอนาล็อกขึ้นมานะครับตัวนี้เล่นเกมได้ถึง PSP นะแต่อาจจะไม่ได้เล่นเกมแบบ PSP แรงๆอะไรได้ขนาดนั้นนะครับวัสดุงานประกอบของเขาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เล่นเกมแรงๆได้นะครับอย่างเช่นพวก PS1 นะครับแล้วก็ Nintendo 14 เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ PSP ก็อย่างที่บอกครับก็อาจจะกระตุกที่ God of War อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่สามารถเล่นได้แน่ๆเพราะว่าเครื่องเขาใช้ CPU ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ CPU ที่เขาใช้จะเป็น Allwinner A33 นะครับซึ่งเป็นตัว CPU chipset แบบ OEM ให้กับตัว MIUI เองนะครับถามเรื่องของความครบครันของการเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับงบประมาณของตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับถ้ามีโค้ดส่วนลดมันจะเหลือประมาณพันต้นๆ1,200 1,300อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะฟินมากนะครับตัวนี้นะครับพกพาสะดวกด้วยแถมตัวนี้มีกระเป๋าเคสตั้งแต่เริ่มเลยMIYO A30 นะครับในส่วนอันที่2นะครับก็จะแนะนำเหมือนกันนะครับก็จะเป็น MIUI อีกตัวหนึ่งนะครับหรือ MIYO อีกตัวนึงนั่นก็คือ MIYO Mini Plus นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเคยได้รีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะมันเป็นโมเดลของปีที่แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้จะไปสุดที่ PS1 นะครับแต่ถามว่ามันตอบโจทย์ตรงไหนนะครับมันตอบโจทย์ตรงที่วัสดุปุ่มงานประกอบของเขาครับซึ่งผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างให้อารมณ์เหมือนเกมบอยจริงๆนะครับแล้วก็คัสตอมได้เยอะนะครับคัสตอมเฟิร์มแวร์ก็มีนะครับแถมการเล่นเกมในไหลลื่นนะครับแล้วก็สามารถใส่กริปคอนโทรลเลอร์ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้มีอุปกรณ์ของแต่งเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกริปคอนโทรลเลอร์แบบนี้นะฮะอย่างนี้หรือว่าจะเป็นตัวโฟงนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วจะเป็นกรอบต่างๆเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับแบตเสื่อมนะครับก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เพราะแบตเตอรี่เขาจะเป็นเหมือนกับแบตโนเกียแบบนี้นะครับน่าสนใจนะครับตัว MIYO Mini Plus นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับมันก็ขึ้นอยู่งบประมาณที่จะอยู่ราคา 1,990 บาทนะครับไม่เกินนั้นนะครับประมาณนั้นในส่วนช่วงที่มีโค้ดลดนะครับก็จะลดลงไปอีกนะครับตัวนี้เนี่ย
จุดเด่นของเขาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ลืมพูดไปเมื่อกี้ก็คือตัวหน้าจอเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยมากๆนะหน้าจอเป็น IPS นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนั่นก็คือนะครับ TeamUI ไม่ว่าจะเป็น Smart Pro นะครับหรือ TeamUI Bit นะครับมาเริ่มที่ TeamUI Bit กันก่อนนะครับ TeamUI Bit นะครับงบประมาณนี้จะอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับถึง1,000 ปลายๆนะครับถ้าได้โค้ดลดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 1,900 ถึง 1,800 บาทอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้จุดเด่นยังไงตัวนี้คือขนาดของมันจะใกล้เคียงกับตัว Miu Mini นะครับแต่ว่าเขาให้ความสวยมากกว่านะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้มีไฟ RGB รอบๆเลยนะครับแล้วก็สามารถคัสตอมปุ่มด้านหลังได้นะครับถอดปุ่มด้านหลังออกมาเป็นปุ่มใสๆหรือปุ่มสีก็ได้นะครับตัวนี้เล่นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับลื่นมากๆนะครับแล้วก็ตัว UI ของเขาทำออกมาได้ค่อนข้างเฟรนลี่มากๆนะครับก็งานประกอบอะไรเงี้ยปุ่มอะไรอย่างเงี้ยกดได้ฟินมากๆนะครับแล้วก็ตัววัสดุของเขาเนี่ยจะข้างหลังจะเป็นแบบเพจอลูมิเนียมนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวที่หลังนะครับหรือว่าอาจจะออกมาแล้วก็ไม่รู้ถ้าคลิปนี้ออนเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเล่นเกมถึง PSP นะครับแต่ PSP คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตัวนี้เขาไม่มีอนาล็อกเนาะถ้าไม่มีอนาล็อกนะครับอาจจะต้องไปต่อพวกจอยแยกเอานะครับถือว่าโอเคนะครับวัสดุการประกอบของ TeamUI เนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดเลยแล้วนะครับออกปีละตัวแล้วก็ค่อนข้างจะมีศิลปะมากๆนะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น TeamUI เหมือนกันนะครับก็คือ TeamUI Smart Pro นะครับตัวนั้นก็จะมีอนาล็อกขึ้นมานะครับแต่ก็เล่นเกม PSP ได้เหมือนกันนะครับประมาณ30เฟรมนะถ้าเล่น God of War อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็จะดรอปมาหน่อยนะครับคือ CPU เขาเป็นของปีที่แล้วไงนะครับ TeamUI Smart Pro ก็เหมาะเหมือนกันอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆ 2,000 ปลายๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็เป็น TeamUI ก็ได้นะครับโอเคนะครับมาในส่วนของนะครับ H700 นะครับพวก Ionic H700 นะครับก็จะมี Ionic RG40 ต่างๆเป็นซีรีส์ 40 ต่างๆไม่ว่าจะเป็น 40 XXV นะครับ 40 XXH นะครับหรือจะเป็นตัว Ionic RG Cube XX นะครับซึ่งตัวพวกนี้จะเป็น CPU H700 หมดเลยนะครับก็ตัวนี้ก็จะราคาก็จะเถิบขึ้นมาหน่อยนะครับจะอยู่ที่ 2,000 กลางๆถึง 3,000 นะครับตัวพวกนี้จะได้เรื่องของอนาล็อกที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็หน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เล่นเกมได้หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็เป็น Ionic ด้วยไงนะครับเขาก็จะออกแบบมาในเรื่องของการจัดถนัดนะครับแล้วก็งานประกอบที่ดีนะครับในตัวของที่เคยได้รีวิวมานะครับส่วนตัวผมไม่มีตัวไหนที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับที่เป็น CPU ของ H700 นะครับแนะนำว่าตัวพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น RG Cube XX นะครับ RG40 XXH หรือ V ก็ตามนะครับตัวพวกนี้เลือกได้ตามใจชอบนะครับแต่ตัว V ก็คือตัวอนาล็อกมันจะมีอยู่ด้านเดียวแต่มันไม่เป็นปัญหาการใช้งานผมก็ถือว่าเล่นเกมได้ครอบคลุมหมดแล้ว PSP มันก็ใช้เกมได้แค่อนาล็อกด้านเดียวอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวอนาล็อกด้านขวาเนี่ยพวกเกมพวกแรงๆมันก็ถ้าไม่ได้เล่นเกม PS2 มันก็ไม่ต้องใช้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนถนัดแล้วกันแล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่เรทประมาณ 2,500 กลางๆจนถึง 3,000 นะครับอย่างที่บอกตอนแรกนะครับก็จะได้เรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีอนาล็อกเครื่องเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็โหลดบริการ Linux นะครับมาในส่วนนะครับของที่เป็น Android Retro Handheld นะครับไม่ว่าจะเป็น RG406V นะครับหรือว่าที่กำลังจะออกมานะครับก็เป็น RG406H นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ AYN Odin 2นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Retro Pocket นะครับพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในงบที่จะประมาณ1,000,000ถึงประมาณ10,000กลางๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Android นะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมได้หลากหลายนะครับใช้รีโมทเพลย์ได้รีโมท PC ได้นะครับแล้วก็คุณภาพของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณมือถือประมาณเลนส์ประมาณกลางๆนะครับอย่างที่บอกหรือแต่ถ้าเป็น Odin 2เนี่ยจะเป็นมือถือระดับ High End นะครับก็คือจะเล่นเกมพวก Android ได้นะครับเล่นเกมพวก V ได้ PS2 ได้นะครับตัวพวกนี้นะครับก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับเนื่องจากราคาเขาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแต่ก็แลกมากับระบบปฏิบัติการที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับเราจะเอาไปทำอะไรนะครับตัวเครื่องก็จะมีพวกของฟังก์ชันต่างๆเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการแมปปิ้งปุ่มที่หน้าจอนะครับสำหรับเล่นเกม Android เช่นพวก
Genshin Impact หรือว่าจะเป็นพวกเกมโมบ้าต่างๆนะครับพวกนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังจะหาตัว Android แต่ไม่อยากใช้มือถือนะครับก็จะเป็นพวกนี้ละกันนะครับผมมองว่าพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวมือถือระดับย่อมๆนะครับน้ำหนักมันก็จะตามตัว CPU ไปนะครับตัวพวกนี้ก็จะใช้งานประกอบที่ซับซ้อนกว่าตัวพวกระบบบริการ Linux นะครับแล้วก็จะมีพวกตัวระบายความร้อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ย406V เนี่ยนะครับเขาก็จะระบายความร้อนออกตรงนี้เนาะเพราะว่าบางที CPU ที่เขาใช้ถ้าเล่นเกมหนักๆไปอย่างเช่นพวก PS2 หรือตัวพวก V หรือว่าตัวเกมที่เป็น Android ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเครื่องร้อนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรใดๆเพราะเขามีตัวระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับตัวพวกนี้ก็สามารถเพิ่มเมมได้เหมือนกับพวกตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยมี storage มาให้ในตัวแล้วนะครับดังนั้นใครที่จะอยากได้ตัวสุดนะครับก็จะเป็นพวก AYN Odin 2 หรือว่าจะเป็นพวก Laptop Pocket หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้ระดับเริ่มต้นเนาะถ้าเป็น Android ระดับเริ่มต้นก็แนะนำตัว Ionic RG556 นะครับซึ่งก็ยังไม่มีตัวไหนที่คุ้มค่าเท่า RG556 แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกม Retro Handheld ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็มาสรุปสั้นๆกันเลยนะครับว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะถ้าใครอยากจะได้งบประมาณที่แบบไม่เกิน100นะครับก็ GB 300เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวนี้เอาจับฉลากก็ได้นะครับเอาให้เด็กเล่นก็ได้นะครับก็น่าสนใจนะครับเล่นเกมได้ถึง Game Boy Advance นะครับใครที่หรือจะเอาไปเล่นเกมค่าเวลาอะไรเล็กน้อยๆก็ได้นะครับหรือว่าใครที่มีงบขึ้นมาหน่อยนะครับที่แบบอยากเล่นเกมจริงจังขึ้นมานิดนึงนะครับตัว Miyu Mini Plus ก็น่าสนใจกับตัว Miyo A30 ก็น่าสนใจนะครับเป็นเซตนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ตัวที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณเพิ่มประมาณ400หรือประมาณ 200-300 นะครับก็จะเป็น Team UI นะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Pro หรือ Team UI Blitz นะครับก็จะได้ตัวเครื่องที่สวยขึ้นนะครับแล้วก็งานประกอบที่เนียบขึ้นแล้วก็ UI ที่เฟรนลี่นะครับแล้วก็ใครมีงบขึ้นมาอีกประมาณ500 บาทนะครับอยู่ประมาณ 2,000 กลางๆเนาะก็แนะนำเป็นตัวพวก H700 นะครับที่เป็นระบบบริการ Linux ที่มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับเล่นเกมได้หลากหลายนะครับแน่นอนว่าเล่นเกม PSP ได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น God of War อะไรเงี้ยก็เล่นประมาณ30เฟรมนะครับอาจจะไม่ได้แรงมากขนาดถึงบอกโห60เฟรมทุกเกมอะไรอย่างงี้นะครับแต่ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทนะครับตัวพวกนี้ก็น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือใครที่มีงบขึ้นมาแบบโอ้โหงบแบบประมาณแบบ 5,000 ถึง 10,000 กลางนะครับก็แนะนำเป็นพวกตัว Android Retro Handheld นะครับพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนเล่นเกมได้สุดทุกเกมนะครับแล้วก็จะเล่นพวก PS2 ได้เพิ่มมาเล่นเกม V ได้เพิ่มมาแล้วก็เล่นเกม Android แล้วก็มีฟังก์ชัน Remote PC Remote PlayStation ขึ้นมาให้นะครับพวกนี้ก็โหลดจากตัว Play Store ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากจะสั่งซื้อผมก็จะแปะลิงก์ร้านไว้ใน description แล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง A-Gadget ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆเนาะแต่วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets, it's love at first sight. Yeah.